สูตรนี้ไม่ต้องหมักทำเสร็จใช้ได้เลยเพิ่มดอกป้องกันดอกร่วงคั่วเหนียวลูกดกเต็มต้นสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมสูตรการติดดอกออกผลดีและทำให้พืชผลของเรามีคั่วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มจากการตีไข่ก่อนเลยค่ะเปลือกเราก็จะใช้ด้วยค่ะเพราะมีแคลเซียมทำให้ต้นพืชแข็งแรงส่วนไข่ก็จะช่วยเร่งในการแตกดอกแก้ปัญหาใบเหลืองได้ดีมากเลยค่ะเกลือเราใช้ครึ่งช้อนเกลือก็จะสร้างความแข็งแรงให้กับต้นพืชและทำให้ต้นพืชมีรสชาติดีค่ะผงชูรสเราใช้ครึ่งช้อนผงชูรสก็จะช่วยเร่งในการแตกดอกเร่งการแตกยอดใหม่ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเราจะใช้2ฝาเครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยเร่งรากเร่งใบให้ใหญ่ขึ้นทำให้ต้นนั้นแข็งแรงพืชนั้นมีความสดชื่นขึ้นค่ะและสุดท้ายเราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะใช้ประมาณครึ่งถ้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยบำรุงดินทำให้พืชใบเขียวแล้วก็ยังช่วยเร่งดอกแค่นี้เราก็ได้สูตรปุ๋ยที่เร่งดอกทำให้คั่วเหนียวคั่วไม่หลุดร่วงง่ายเราก็จะคนๆเขาให้เข้ากันค่ะส่วนวิธีการใช้เราใช้ได้2วิธีถ้าเรานำไปฉีดเราก็จะใส่ไป3ช้อนต่อน้ำ2ลิตรค่ะและอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่เราจะนำไปราดรสเราก็จะใส่ไปประมาณ5ช้อนต่อน้ำ5ลิตรค่ะและเราก็จะคนๆให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะทำการฉีดพ่นเขากันเลยค่ะต้นพริกที่กำลังเริ่มออกดอกเราควรที่จะฉีดพ่นถ้าเราไม่ฉีดพ่นเขาขาดธาตุอาหารก็จะทำให้เขาดอกร่วงได้ง่ายเลยค่ะส่วนต้นพืชที่ยังไม่ออกดอกเช่นต้นมะนาวค่ะกำลังเริ่มที่จะแตกใบอ่อนเราก็จะฉีดเพื่อกระตุ้นให้เขาติดดอกและออกผลดกให้เราค่ะเราก็ควรที่จะฉีดพ่นอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะเพื่อกระตุ้นในการออกดอกให้มากขึ้นค่ะส่วนต้นที่มีดอกอยู่แล้วเราก็จะให้ปุ๋ยเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับดอกของต้นพืชทำให้ดอกของเขาแข็งแรงคั่วเหนียวไม่ร่วงง่ายค่ะส่วนฝรั่งที่มีดอกเราก็ควรใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ฉีดพ่นเพื่อให้เขาเพิ่มจำนวนดอกที่มากขึ้นทำให้ดอกเขาแข็งแรงคั่วเหนียวดอกไม่หลุดร่วงง่ายเราก็จะได้ผลผลิตที่เยอะลูกก็จะดกเต็มต้นตามมาค่ะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรง่ายๆประหยัดต้นทุนค่ะสำหรับพืชที่มีผลแล้วติดผลดกแล้วเราก็ควรฉีดเพื่อเพิ่มขนาดของผลให้ใหญ่ขึ้นค่ะสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ง่ายประหยัดต้นทุนวัสดุเราก็หาง่ายจากในครัวของเราเลยค่ะเราก็จะได้ไม้ผลที่ลูกดกเต็มต้นเลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ